ยืนเด็กคนนั้นมาถึงเข้าไปเลยไม่เอาเสร็จที่ตรงนั้นDezeใส่จานเอาไว้Happy Diwali Namaste Namaste Happy Diwali นะไม่เรียกเขาอีเจเสร็จแล้วNow today we have a samosa and avali. अच्छा This is mine. This is mine. สั่งที่นี่นะคะ100 100 It's very long queue. What time is it?
ลีด้วยอ่ะโอ้แต่เสียดายเราไม่ได้ใส่ชุดแกะเปลี่ยนทุกวันนะโอ้เหรอชุดอยู่ในกระเป๋านะชุดอยู่ในกระเป๋าแล้วนะแฮปปี้ เขาจะเอาดีวัน ดีวารี